กระทะเราน่ารักไม่เสียดายเลยเคาะมีเคาะเอากระสิเอาแต่หน้ามันลงเขาอย่างตกเพราะว่ามันคนมาแล้วเขาอยากตอนปลากระป๋องเขาอยากตอนปลากระป๋องเปื่อยแต่หม้อร้อนเร็วเนาะเลือดเอาผัดเครื่องให้หอมไปเลยนะคะ